นั่นเองจะมาสอนวิธีทาอายแชโดว์เบื้องต้นกันเลยดีกว่าจะทาเล่นๆไว้เป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมาทาล้างก่อนนะคะเดี๋ยวล้างเครื่องสำอางที่มีอยู่ก่อนแล้วนะกันแล้วเราก็จะมีอุปกรณ์ช่วยนั่นเองที่ไม่ให้ผมมันมาบังนะคะเวลาเราแต่งหน้าหรืออะไรอย่างนี้ก็จะใส่ไปเลยแต่มันก็จะดูอ้วนๆหน่อยโอเคเดี๋ยวเรามาละเลงมันลงไปที่เปลือกตาของเรากันเลยนะครับนี่จ้าใช้พาเลตของสิวรรณานะจ๊ะจะเป็นอย่างนี้สีที่1นะคะก็จะเป็นสีเบจสีที่ไว้ทาเปลือกตาเนาะส่วนสีที่2จะเป็นสีที่ขัดเบ้าตาของเราซึ่งจะเป็นสีที่เข้มขึ้นมานะคะส่วนสีที่3นะจะเป็นสีที่เป็นกลิตเตอร์พวกกลิตเตอร์พวกวิงวิงวาวาและจะเป็นสีเบจนะคะก็จะเป็นสีที่อ่อนที่สุดเอาเป็นสีนี้ค่ะสีที่2ก็จะเป็นสีที่คัดเบ้าตาก็คือสีนี้นะเลือกมาแล้วสีนี้ละกันเนาะแล้วข้างขวานะทาไปแล้วเดี๋ยวจะทาทับให้ดูละกันว่าทาแบบไหนนะคะโอเคถ้าเราทาข้างขวานะเราก็จะทาแบบนี้ทาเหมือนว่ามันเป็นสามเหลี่ยมอะเอาลงมาแล้วก็คัดมันไปถึงหัวตาเราก็จะได้แบบนี้ส่วนข้างนี้นะคะเริ่มแรกทำแบบนี้ถ้าเหมือนกับข้างเมื่อกี้เลยเริ่มแรกก็คือเอาสีลงมาปาดลงมาส่วนขั้นที่2ที่จะคัดเบ้าตานะคะเราก็ต้องเอามือขึ้นมาข้างบนข้างขวาเราทำแบบนี้ปึ๊บแต่ข้างบนเราต้องเอาขึ้นมาเพราะว่าสีจะได้ไม่เลอะไปถึงข้างล่างสีมันจะได้ไม่ออกเยอะเกินไปด้วยมันจะได้ไม่เละเทะนะคะเอามือไปข้างบนนี้แล้วก็ทำอย่างนี้ส่วนสีสุดท้ายนะจ๊ะจะเอาเป็นสีที่เหมือนกลิตเตอร์เลยนะคะเอาเป็นสีนี้ดีกว่าสีสุดท้ายนี้นี่สีนี้สีนี้ก็จะทาไปที่เปลือกตาเลยนะคะก็จะมีบริเวณตรงกลางที่เราไม่ได้แบบสีมันยังไม่ได้โดนเราก็ทาตรงนี้แต้มไปนะคะโอเคแล้วต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำขอบตาด้านล่างโอเคนะส่วนขอบตาด้านล่างนะคะสีที่เราคัดเบ้าตาเราก็จะมาเป็นสีที่ทาข้างล่างนี้ก็คือสีที่2นั่นเองจะมาทาข้างล่างแต่เหลือช่วงหัวตาเอาไว้ด้วยนะคะส่วนหัวตานั้นถ้าแล้วเองหัวตาเพิ่มได้นะนี่แค่นี้เองค่ะเย้มันก็จะดูมีอะไรนะจ๊ะใช้สีขาวเพื่อเน้นตรงคิ้วเนี่ยตรงเนี้ยค่ะช่วงเนี้ยของทั้งสองฝั่งแล้วจะเป็นสีขาวนะจ๊ะทุกคนอันนี้ทาไปตรงนี้ความจริงยังไม่ได้การคิ้วเลยอ่ะก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับมือใหม่หัดทำหัดแต่งนะคะก็เอาไปใช้กันได้นะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปกันเรื่อยๆนะคะถ้ามีอะไรอยากเพิ่มเติมในการแต่งหน้าเทคนิคอะไรอย่างนี้คอมเมนต์มาบอกด้านล่างได้เลยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย